นั่นแหละแค่นี้เองสบายสบายสวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องบุกเบิกมามันนะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปตะลุยฝุ่นกันนะครับสายฝุ่นต้องดูคลิปนี้เลยนะครับทุกคนสนุกแน่นอนครับแล้วก็จะพาไปชมบรรยากาศด้วยนะครับรอบๆว่าสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ เราจะหาอะไรเติมพลังกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะออกไปดูกันต่อเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ